บอกเจอได้กำมันได้เล็กน้อยแค่กำมันได้เล็กน้อยเลยเย็นแมงเลยฮะกล้องเอาห่อถุงยางมาย่างดีดูกล้องอ่ะดูน้ำลายกล้องเลยไปนั่งแง่เขาเอาแล้วมันเห็นจังหัวปีแล้ววานนี่เนาะเห็นยังวะโอ้ยอยากเลยชอบไปเลยบอกว่าขี่ไข่ยามเขากายขี่ไป
ยังก็ไปช่องไอ้แกเว้ยนี่ตลอดทางเลยดิป้าเจ้าเติมโอ้บ่ไหวบ่ไหวยังก็ไปช่องไอ้แกเว้ยนี่ตลอดทางเลยดิป้าเจ้าเติมโอ้ยโอ้ยตามกันอย่ามาอย่ามา
คตรเยอะอะครับโอ้ยน้ำเย็นโอ้
ให้